สวัสดีครับทุกคนยินดีที่ได้รู้จักครับสวัสดีครับทุกคนยินดีที่ได้รู้จักครับสวัสดีครับพี่นัทผมชื่อมาร์คครับสวัสดีครับพี่นัทผมชื่อมาร์คครับสวัสดีค่ะ ฉันชื่อซาร่าค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อซาร่าค่ะ วันนี้อากาศดีเราจะปั่นจักรยานเที่ยวกันครับวันนี้อากาศดีเราจะปั่นจักรยานเที่ยวกันครับเริ่มต้นที่นี่เรียกว่าอะไรคะ เริ่มต้นที่นี่เรียกว่าอะไรคะ ที่นี่คือแจ่งสีภูมิครับเป็นจุดเริ่มสร้างเมืองเชียงใหม่ที่นี่คือแจ่งสีภูมิครับเป็นจุดเริ่มสร้างเมืองเชียงใหม่แจ่งคืออะไรครับแจ่งคืออะไรครับแจ่งแปลว่ามุมครับเป็นมุมมงคลที่สุดของเมืองแจ่งแปลว่ามุมครับเป็นมุมมงคลที่สุดของเมือง เมืองเต่ากว้างใหญ่แค่ไหนคะ เมืองเต่ากว้างใหญ่แค่ไหนคะ กว้าง 1,800 เมตร และยาว 2,000 เมตรครับ กว้าง 1,800 เมตร และยาว 2,000 เมตรครับ ว้าวเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ใหญ่มากครับว้าวเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ใหญ่มากครับใช่ครับ เราไปที่ประตูทางทิศเหนือกันต่อเถอะใช่ครับ เราไปที่ประตูทางทิศเหนือกันต่อเถอะ นี่คือประตูช้างเผือกครับ นี่คือประตูช้างเผือกครับ ประตูนี้สวยจังค่ะ ประตูนี้สวยจังค่ะ ทิศเหนือเปรียบเหมือนหัวของเมืองครับ ทิศเหนือเปรียบเหมือนหัวของเมืองครับ ทำไมถึงสำคัญครับทำไมถึงสำคัญครับในอดีตกษัตริย์จะเข้าเมืองจากประตูนี้ครับ ในอดีตกษัตริย์จะเข้าเมืองจากประตูนี้ครับ มีทางน้ำรอบกำแพงเมืองด้วย มีทางน้ำรอบกำแพงเมืองด้วย เรียกว่าคูเมืองครับ ใช้ป้องกันศัตรู เรียกว่าคูเมืองครับ ใช้ป้องกันศัตรู น้ำในคูเมืองดูสะอาดดีนะครับน้ำในคูเมืองดูสะอาดดีนะครับเราจะปั่นจักรยานเข้าไปข้างในเมืองกันครับ เราจะปั่นจักรยานเข้าไปข้างในเมืองกันครับ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่คือวัดเชียงมั่น วัดที่เก่าแก่ที่สุดครับ นี่คือวัดเชียงมั่น วัดที่เก่าแก่ที่สุดครับ สร้างเมื่อไหร่ครับสร้างเมื่อไหร่ครับ สร้างเมื่อปีคศ 1296 ครับ สร้างเมื่อปีคศ 1296 ครับ เจดีย์ข้างหลังมีรูปช้างด้วยค่ะ เจดีย์ข้างหลังมีรูปช้างด้วยค่ะ เรียกว่าเจดีย์ช้างล้อมครับ มีช้าง 15 เชือก เรียกว่าเจดีย์ช้างล้อมครับ มีช้าง 15 เชือก ช้างดูเหมือนกำลังแบกเจดีย์ไว้เลยนะครับช้างดูเหมือนกำลังแบกเจดีย์ไว้เลยนะครับพญามังรายเคยพักอยู่ที่นี่ตอนสร้างเมืองครับ พญามังรายเคยพักอยู่ที่นี่ตอนสร้างเมืองครับ บรรยากาศเงียบสงบมากค่ะ บรรยากาศเงียบสงบมากค่ะ ที่นี่มีพระพุทธรูปคริสตัลและหินอ่อนที่สำคัญมากด้วยครับ ที่นี่มีพระพุทธรูปคริสตัลและหินอ่อนที่สำคัญมากด้วยครับ ผมขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะครับผมขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะครับ ได้ครับตามสบายเลย ได้ครับตามสบายเลย Non gaffaman, tamam. ตรงนี้คือใจกลางเมืองเก่าเชียงใหม่ครับ ตรงนี้คือใจกลางเมืองเก่าเชียงใหม่ครับ รูปปั้นศาลท่านนี้คือใครคะ รูปปั้นศาลท่านนี้คือใครคะ คือกษัตริย์3 ท่านที่ช่วยกันสร้างเมืองครับ
คือกษัตริย์3ท่านที่ช่วยกันสร้างเมืองครับ ท่านเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหมครับ ท่านเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ ทั้ง3ท่านวางแผนสร้างเมืองร่วมกัน ใช่ครับ ทั้ง3ท่านวางแผนสร้างเมืองร่วมกัน ตึกสีขาวข้างหลังดูสวยแปลกตาดีค่ะ ตึกสีขาวข้างหลังดูสวยแปลกตาดีค่ะ เป็นอาคารเก่าสไตล์โคโลเนียลครับ เป็นอาคารเก่าสไตล์โคโลเนียลครับ ตอนนี้เป็นหอศิลปะวัฒนธรรมใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นหอศิลปะวัฒนธรรมใช่ไหมครับ ใช่ครับ ภายในเล่าประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่ ใช่ครับ ภายในเล่าประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่ เราจะไปดูวัดเจดีย์หลวงต่อนะครับ เราจะไปดูวัดเจดีย์หลวงต่อนะครับ ไอลันเล นี่คือวัดเจดีย์หลวงครับ นี่คือวัดเจดีย์หลวงครับ ว้าว เจดีย์องค์นี้ใหญ่มากจริงๆ ว้าว เจดีย์องค์นี้ใหญ่มากจริงๆ ยอดพังเพราะแผ่นดินไหวใหญ่เมื่อปีคศ 1545 ครับ ยอดพังเพราะแผ่นดินไหวใหญ่เมื่อปีคศ 1545 ครับ เดิมเจดีย์สูงเท่าไหร่ครับ เดิมเจดีย์สูงเท่าไหร่ครับ สูงประมาณ 82 เมตรครับ สูงประมาณ 82 เมตรครับ ตรงนั้นมีหอเล็กๆ มีเสาต้นใหญ่ด้วยค่ะ ตรงนั้นมีหอเล็กๆ มีเสาต้นใหญ่ด้วยค่ะ นั่นคือเสาอินทขีฬหรือเสาหลักเมืองครับ นั่นคือเสาอินทขีฬหรือเสาหลักเมืองครับ เสาหลักเมืองย้ายมาจากไหนครับ เสาหลักเมืองย้ายมาจากไหนครับ ย้ายมาจากวัดสะดือเมืองเมื่อปีคศ 1800 ครับ ย้ายมาจากวัดสะดือเมืองเมื่อปีคศ 1800 ครับ ฉันเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมคะ ฉันเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมคะ หออินทขีฬห้ามผู้หญิงเข้าครับ แต่ดูข้างนอกได้ หออินทขีฬห้ามผู้หญิงเข้าครับ แต่ดูข้างนอกได้ อ๋อ ขอบคุณที่บอกนะคะ อ๋อ ขอบคุณที่บอกนะคะ 任何名都怎么我？ ต่อไปเรามาดูวัดเงินกันครับ ต่อไปเรามาดูวัดเงินกันครับ โลหะสีเงินพวกนี้คืออะไรครับ โลหะสีเงินพวกนี้คืออะไรครับ เป็นเงินและอลูมิเนียมครับ ช่างวัวลายเป็นคนทำ เป็นเงินและอลูมิเนียมครับ ช่างวัวลายเป็นคนทำ งานแกะสลักรายละเอียดสวยมากค่ะ งานแกะสลักรายละเอียดสวยมากค่ะ ย่านวัวลายมีชื่อเสียงเรื่องเครื่องเงินมากครับ ย่านวัวลายมีชื่อเสียงเรื่องเครื่องเงินมากครับ ศิลปะแบบนี้หาดูยากนะครับ ศิลปะแบบนี้หาดูยากนะครับ ใช่ครับ เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานาน ใช่ครับ เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานาน วัดนี้ผู้หญิงเข้าข้างในวิหารได้ไหมคะ วัดนี้ผู้หญิงเข้าข้างในวิหารได้ไหมคะ วิหารเงินนี้ก็ห้ามผู้หญิงเข้าตามความเชื่อเดิมครับ วิหารเงินนี้ก็ห้ามผู้หญิงเข้าตามความเชื่อเดิมครับ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันถ่ายรูปจากด้านนอกก็สวยแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ฉันถ่ายรูปจากด้านนอกก็สวยแล้ว นี่คือตลาดวโรรสหรือกาดหลวงครับ นี่คือตลาดวโรรสหรือกาดหลวงครับ ตลาดนี้ดูเก่าแก่และคึกคักมากครับ ตลาดนี้ดูเก่าแก่และคึกคักมากครับ ตลาดนี้เปิดมานานหรือยังคะ ตลาดนี้เปิดมานานหรือยังคะ
ตลาดนี้เริ่มมีมาตั้งแต่ปี 1910 ครับ ตลาดนี้เริ่มมีมาตั้งแต่ปี 1910 ครับ ทำไมถึงสร้างตลาดตรงนี้ครับทำไมถึงสร้างตลาดตรงนี้ครับ เพราะอยู่ติดแม่น้ำปิงสะดวกต่อการขนส่งสินค้าครับ เพราะอยู่ติดแม่น้ำปิงสะดวกต่อการขนส่งสินค้าครับ สมัยก่อนคนใช้เรือขนส่งสินค้าใช่ไหมคะ สมัยก่อนคนใช้เรือขนส่งสินค้าใช่ไหมคะ ใช่ครับ ที่นี่เป็นท่าเรือที่สำคัญที่สุดของเมือง ใช่ครับ ที่นี่เป็นท่าเรือที่สำคัญที่สุดของเมือง เป็นย่านเศรษฐกิจที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นย่านเศรษฐกิจที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ครับ ตลาดนี้จึงเป็นหัวใจของการค้ามานาน ครับ ตลาดนี้จึงเป็นหัวใจของการค้ามานาน สะพานนี้ชื่อว่าสะพานนวรัตน์ครับ สะพานนี้ชื่อว่าสะพานนวรัตน์ครับ วิวแม่น้ำปิงสวยจังค่ะ วิวแม่น้ำปิงสวยจังค่ะ แม่น้ำนี้เป็นเส้นเลือดใหญ่ของเมืองในอดีต แม่น้ำนี้เป็นเส้นเลือดใหญ่ของเมืองในอดีต สะพานเหล็กนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่ครับ สะพานเหล็กนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่ครับ สะพานเหล็กอันแรกสร้างในปี คศ 1890 ครับ สะพานเหล็กอันแรกสร้างในปี คศ 1890 ครับ รถไฟมาถึงเชียงใหม่ปีไหนคะ รถไฟมาถึงเชียงใหม่ปีไหนคะ รถไฟขบวนแรกมาถึงปี คศ 1921 ครับ รถไฟขบวนแรกมาถึงปี คศ 1921 ครับ รถไฟทำให้การเดินทางจากกรุงเทพง่ายขึ้นนะครับ รถไฟทำให้การเดินทางจากกรุงเทพง่ายขึ้นนะครับ ใช่ครับ และทำให้เมืองขยายตัวออกมาทางฝั่งนี้ด้วย ใช่ครับ และทำให้เมืองขยายตัวออกมาทางฝั่งนี้ด้วย บรรยากาศริมน้ำดูสบายๆดีค่ะ บรรยากาศริมน้ำดูสบายๆดีค่ะ จุดสุดท้ายคือประตูท่าแพครับ จุดสุดท้ายคือประตูท่าแพครับ ประตูนี้เป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่เลยครับ ประตูนี้เป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่เลยครับ ถูกต้องครับ เป็นประตูที่เชื่อมเมืองกับแม่น้ำ ถูกต้องครับ เป็นประตูที่เชื่อมเมืองกับแม่น้ำ กำแพงอิฐแดงดูคลาสสิกและสวยมากค่ะ กำแพงอิฐแดงดูคลาสสิกและสวยมากค่ะ เมื่อก่อนเป็นทางผ่านของกองคาราวานสินค้าครับ เมื่อก่อนเป็นทางผ่านของกองคาราวานสินค้าครับ ชื่อท่าแพหมายถึงท่าจอดเรือแพใช่ไหมครับ ชื่อท่าแพหมายถึงท่าจอดเรือแพใช่ไหมครับ ใช่ครับ ในอดีตมีแพจอดอยู่ริมน้ำเยอะมาก ใช่ครับ ในอดีตมีแพจอดอยู่ริมน้ำเยอะมาก วันอาทิตย์มีตลาดนัดที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ วันอาทิตย์มีตลาดนัดที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ มีถนนคนเดินที่ยาวและมีของขายเยอะมาก ใช่ครับ มีถนนคนเดินที่ยาวและมีของขายเยอะมาก ผมจะกลับมาเดินวันอาทิตย์แน่นอนครับ ผมจะกลับมาเดินวันอาทิตย์แน่นอนครับ วันนี้ปั่นจักรยานสนุกไหมครับทั้งสองคน วันนี้ปั่นจักรยานสนุกไหมครับทั้งสองคน สนุกมากครับ ได้เห็นเมืองในมุมที่สวยงาม สนุกมากครับ ได้เห็นเมืองในมุมที่สวยงาม ฉันชอบประวัติศาสตร์ของวัดเชียงมั่นมากค่ะ ฉันชอบประวัติศาสตร์ของวัดเชียงมั่นมากค่ะ ผมทึ่งกับขนาดของเจดีย์หลวงและประวัติตลาดครับ ผมทึ่งกับขนาดของเจดีย์หลวงและประวัติตลาดครับ ดีใจที่ทุกคนได้ความรู้กลับไปนะครับ ดีใจที่ทุกคนได้ความรู้กลับไปนะครับ ขอบคุณพี่นัทที่เป็นไกด์ให้พวกเรานะคะ ขอบคุณพี่นัทที่เป็นไกด์ให้พวกเรานะคะ ยินดีเสมอครับ
ยินดีเสมอครับ Walay